ภาพจำของเจ้าชายสิทธัตถะที่แอบหนีออกจากพระราชวังในยามค่ำคืนขณะที่ทุกคนหลับไหลคือภาพที่เราคุ้นเคยกันดีแต่คุณรู้ไหมครับว่าในพระไตรปิฎกฉบับมูลหรือตัวบทดั้งเดิมไม่ได้บรรยายภาพการแอบหนีเช่นนั้นเสมอไปวันนี้เราจะมาดูความจริงจากพุทธพจน์ว่าพระองค์ออกบวชอย่างไรและหนีหรือเลือกกันแน่ในพระไตรปิฎกหลายส่วนระบุชัดเจนถึงช่วงเวลาสำคัญนี้โดยพระองค์ทรงตรัสเล่าด้วยพระองค์เองว่าทรงตัดสินใจออกบวชขณะที่ยังทรงพระเยาว์มีพระเกศาดำสนิทความน่าสนใจอยู่ที่ตรงนี้ครับพระองค์ไม่ได้บอกว่าหนีไปตอนที่ไม่มีใครรู้แต่ทรงระบุว่าทรงปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในขณะที่พระมารดาและพระบิดาไม่ปรารถนาจะให้บวชทรงมีพระพักนองด้วยน้ำตาทรงร้องให้อยู่ภาพนี้สะท้อนให้เห็นว่าการออกบวชเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดทรงสละราชสมบัติและครอบครัวต่อหน้าความไม่ยินยอมของพระประยุรญาติเป็นการละทิ้งสิ่งที่รักที่สุดเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าทำไมต้องไปในพระไตรปิฎกมูลระบุว่าพระองค์ทรงเห็นภัยที่ยิ่งใหญ่คือความแก่ความเจ็บและความตายทรงพิจารณาว่ามนุษย์ทั่วไปมักเบื่อหน่ายเมื่อเห็นคนแก่หรือคนตายแต่ลืมไปว่าตนเองก็ต้องเผชิญกับสิ่งนั้นเช่นกันการออกบวชจึงไม่ใช่การหนีความรับผิดชอบในฐานะเจ้าชายแต่เป็นการแสวงหาทางพ้นทุกข์กิมกุสลานุเอสีให้แก่โลกทรงมองว่ากามสุขในวังเหมือนบ่วงหรือโคลนตมและทรงเลือกทางของมุนีผู้ที่ละทิ้งกิเลสและกามเพื่อที่จะได้กลับมาช่วยสรรพสัตว์รวมถึงครอบครัวของพระองค์เองในภายหลังดังนั้นหากถามว่าหนีไหมในมุมมองของพระไตรปิฎกมูลคือการหนีภัยในสงสารครับทรงเลือกที่จะเป็นคนผู้เดียวเอกโกในป่าเพื่อแสวงหาสันติธรรมโดยไม่ห่วงอะไรในอดีตสรุปคือการออกผนวดคือการบำเพ็ญเนกขัมมะหรือการออกจากกามอย่างแท้จริงเป็นการเดินออกจากความมืดเพื่อไปหาแสงสว่างทรงยอมให้พระบิดาและมารดาร้องให้ในวันนั้นเพื่อที่จะให้โลกทั้งใบไม่ต้องร้องให้อีกต่อไปเมื่อทรงตรัสรู้ครับความจริงจากพระไตรปิฎกลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเสมอถ้าชอบเนื้อหาแบบเจาะลึกพระไตรปิฎกมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ